สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่องเล่าให้ฟังเด้อคลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่องรักเอาคืนเรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับตอนที่251ฉันอยากให้นายไปเป็นเพื่อนฉันด้วยกันพ่อฉันโดนลอบทำร้ายกระทันหันตอนนี้ในแก๊งต้องวุ่นวายมากแน่ๆฉันกลับไปเวลานี้ต้องไม่สงบแน่ๆเขามองซือเหยียนฉันรู้ว่าวันนั้นฉันเอาแต่ใจตัวเองเกินไปฉันผิดเองหลายวันมานี้ฉันพิจารณาตัวเองอยู่ตลอดดังนั้นนายอย่าถือสาฉันเลยได้ไหมนิ้วมือซือเหยียนเคาะที่โต๊ะเบาๆผมเป็นคนนอกไปปรากฏตัวด้วยกันกับคุณไม่ดีมั้งซูเตอร์รีบอย่างร้อนรนนายอยู่ข้างฉันมาตั้งนานตลอดมาฉันเชื่อนายมากครั้งนี้ฉันกลับไปก็ยากจะรับประกันว่าจะไม่มีใครอยากจะลอบฆ่าฉันดังนั้นฉันอยากจะขอร้องให้นายกลับไปด้วยกันกับฉันช่วยฉันสักครั้งนะรอฉันกลับไปทำให้สถานการณ์สงบนิ่งมั่นคงได้แล้วนายก็กลับมาได้ทันทีเลยฉันสัญญาฉันรับประกันว่าต่อไปจะไม่มาหานายอีกในตาซือเหยียนฉายแววบางอย่างเขาครุ่นคิดนิดหน่อยซูเตอร์เห็นท่าทีของเขาดูอ่อนลงบ้างแล้วก็ต่อตอนนั้นพ่อฉันช่วยนายอยู่ไม่น้อยตอนนี้พ่อฉันตกอยู่ในอันตรายนายไม่คิดจะไปช่วยท่านสักหน่อยจริงๆเหรอซูเตอร์เรื่องนี้คุณให้ผมคิดทบทวนสักหน่อยจะได้ไหมเหยียนฉันบินกลับอเมริกาเที่ยวบินตอนเช้าฉันหวังว่าฉันขอร้องอ้อนวอนนายแลวอนายจะกลับไปกับฉันได้ใบหน้าซูเตอร์แสดงความขอร้องซือเหยียนถอนหายใจได้ผมจะไตร่ตรองดูอย่างจริงจังเหยียนฉันต้องการนายมากจริงๆหลังจากซูเตอร์ออกไปในตาที่เจออารมณ์ที่ต่อสู้ขัดแย้งกันเมื่อครู่นี้ก็แปรเปลี่ยนเขาวิดีโอคอลติดต่อกับไมเคิลโดยพลันซูแวนโดนลอบทำร้ายจริงๆเหรอไมเคิลรับสายก็เปิดประเด็นเรื่องซูแวนทันทีไมเคิลพยักหน้าฉันกำลังจะเตรียมติดต่อนายพอดีเลยเมื่อคืนนี้ซูแวนโดนลอบทำร้ายกระทันหันรู้ไหมว่าใครทำซูเวลซือเหยียนขมวดคิ้วเขาลงมือกระทันหันรวดเร็วขนาดนี้เลยเหรอเขาคิดว่าตามนิสัยของซูเวลแล้วยังต้องรอไปอีกสักช่วงเวลาหนึ่งทำไมจู่ๆถึงมาลงมือเวลานี้ได้สถานการณ์โดยละเอียดฉันเองก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เพราะเรื่องที่ซูแวนถูกยิงทำให้ในแก๊งมังกรครามวุ่นวายไปหมดฉันคิดว่าในเมื่อซูเวลกล้าลงมือต้องเป็นการเตรียมจะปิดเกมแน่ๆหรือบางทีอีกแป๊บเดียวเขาก็จะไปขั้นต่อไปแล้วซูเตอร์ให้ฉันกลับไปแก๊งมังกรครามด้วยกันกับเขาเขามาหานายจริงๆเหรอแล้วนายตัดสินใจยังไงจะมากับเขาไมเคิลขมวดคิ้วเล็กน้อยเพียงแต่ว่าถ้านายปรากฏตัวออกมานายจะหลุดพ้นจากน้ำขุ่นๆนี้ไม่ได้แล้วนะถึงเวลานั้นนายก็จะติดร่างแหอยู่ในการต่อสู้แสนวุ่นวายนี่ไปด้วยเขาด้วยสีหน้าจริงจังเพราะฉะนั้นนายต้องคิดดีๆแล้วซือเหยียนเงียบไม่พูดจาไปสักพักฉันเคยคิดไว้ในเมื่อการชิงชัยนี้มีขึ้นมาแล้วฉันจะได้อาศัยซูเตอร์ลงสนามนี้พอดีถึงแม้ว่าตอนนี้ซูแวนจะถูกยิงแต่หลายปีมานี้เขาเองก็มีคนสนิทที่ซูเวลสยบไม่ไหวถ้ารวมซูเตอร์กลับไปถึงตอนนั้นซูเวลก็ยังไม่แน่นอนว่าจะครอบครองแก๊งมังกรครามได้โดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นฉันตัดสินใจจะลงสนามนี้ช่วยซูเวลสักตั้งแล้วนายเคยคิดหรือเปล่าว่าต่อหน้านายเป็นคนของซูเตอร์แต่ลับหลังแอบช่วยซูเวลถ้าซูเวลทำสำเร็จจริงๆถึงเวลานั้นซูเวลก็จะไม่มีทางปล่อยนายไปซือเหยียนยิ้มหัวเราะวางใจเถอะฉันวางแผนนี้มาตั้งแต่แรกแล้วครั้งนี้ก็คิดซะว่าฉันไปจบเรื่องราวชดเชยที่ตอนนั้นฉันจากไปกระทันหันก็แล้วกันแก๊งมังกรครามมีชีวิตอยู่มาได้หลายปีขนาดนี้ก็ควรจะสิ้นสุดลงได้สักทีไมเคิลหัวใจบีบคั้นคิดถึงเรื่องหนึ่งที่เป็นไปไม่ได้เขาอ้าปากถามด้วยความสองจิตสองใจนายจะบอกว่าตั้งแต่ต้นจนจบนายไม่ได้ทำเพื่อโค่นล้มซูเตอร์ไม่ได้ทำเพื่อรักษาตำแหน่งให้ซูเวลได้ขึ้นใช่ไหมเป้าหมายของฉันมีเพียงแค่อย่างเดียวคือปฏิบัติภารกิจการแฝงตัวเป็นสายลับในตอนนั้นให้สำเร็จถอนรากถอนโคนแก๊งมังกรครามให้หมดดังนั้นนายเตรียมจะติดต่อพวกเขาหรือ
ตอนที่252ฉันต้องยืมกำลังจากฝั่งตำรวจไมเคิลได้ยินก็ว่านายบ้าไปแล้ว ตอนนั้นจู่ๆนายก็พูดว่าไม่ทำก็ไม่ทำท่านเชนพวกเขาโกรธนายแทบคลั่งเพราะเรื่องนี้ ตอนนี้นายกลับไปหาพวกเขา พวกเขาจะเชื่อนายง่ายๆหรือวางใจเถอะอย่างมากก็แค่อัดฉันระบายความแค้นเองซือเหยียนยกมุมปากขึ้น เพียงแต่อาจารย์ของฉันไม่แน่นอนว่าจะฟาดฉันได้ลงคอไมเคิลรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างเป็นห่วงแทนซือเหยียนไม่เบาเขาเป็นห่วงมากมายขนาดนั้นซือเหยียนก็รู้ดีอยู่แก่ใจโอเคงั้นพรุ่งนี้นายก็กลับมาพร้อมซูเตอร์เลยสินะถึงอเมริกาเมื่อไหร่ไว้เจอกันอีกหลังจากฉันถึงอเมริกาแล้วจะเจอหน้านายไม่ได้ฉันกลับไปกระทันหันแบบนี้คนตระกูลซูต้องจับจ้องฉันไม่ให้คลาดสายตาอยู่แล้วแต่ว่านายวางใจได้มีโอกาสฉันจะเป็นฝ่ายติดต่อนายไปเองไมเคิลพยักหน้าโอเคงั้นนายก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นอย่าเกิดเรื่องเด็ดขาดหลังจากจบการสนทนาทางวิดีโอไปซือเหยียนเอามือกุมขมับเขาเตรียมการทุกอย่างไว้พร้อมแล้วตอนนี้จะบอกเจียงมู่เฉินยังไงดีถ้าเจียงมู่เฉินรู้ว่าเขาเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเขาไม่มีทางจะบอกให้เขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซือเหยียนหลับตาลงต้องคิดหาแผนที่รอบคอบรัดกุมถึงจะทำให้เจียงมู่เฉินไม่สงสัยเขาได้เจียงมู่เฉินออกจากห้องทำงานของซือเหยียนแล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปเจียงครุกช่วงเวลานี้เขาไม่ได้กลับบ้านเลยพ่อทนดูเฉยๆไม่ได้จึงให้เขาเข้ามารายงานตัวสักหน่อยเขาจอดรถบริเวณทางเข้าเจียงครุกเมื่อลงรถไปก็เห็นรถคันข้างๆดูคุ้นตาลักษณะเหมือนจะเป็นรถของซังจิงหรือว่าเจ้าหมอนั่นก็อยู่ด้วยเจียงมู่เฉินเดินอย่างเอื่อยเฉยเข้าไปตลอดทางไม่มีกีดขวางเส้นทางจนไปถึงหน้าประตูห้องทำงานของคุณพ่อเจียงเขาเคาะประตูอย่างมีมารยาทเป็นพิเศษถ้าหากว่าพ่อเขาทำเรื่องอะไรรุนแรงขึ้นมาตัวเองก็ไม่สามารถไปปะทะกับท่านได้เจียงมู่เฉินถอนหายใจเงียบๆรู้สึกว่าตัวเองรู้ความที่สุดแล้วลูกชายทำได้ถึงขั้นนี้ก็ไม่มีใครแล้วล่ะเข้ามาได้ยินเสียงของพ่อเขาเจียงมู่เฉินถึงได้ผลักประตูเข้าไปเป็นอย่างที่คิดไว้ข้างในมีซังจิงนั่งอยู่เจียงมู่เฉินเลิกคิ้วบังเอิญจังเจอประธานซังที่นี่ได้ด้วยคุณพ่อเจียงเห็นท่าทางลอยหน้าลอยตาของเจียงมู่เฉินก็ทำสีหน้าเคร่งขรึมเล็กน้อยทำไมถึงเพิ่งจะเข้ามาตอนนี้ได้เจียงมู่เฉินทำอะไรในใจไม่ได้ลูกชายของพ่อถ้าไม่ต่อสู้ดิ้นรนออกมาจากใต้ร่างของซือเหยียนเกรงว่าวันนี้จะมาปรากฏตัวไม่ได้แล้วพ่อวันนี้เรียกผมมามีเรื่องอะไรอีกครับถึงยังไงไม่มีเรื่องพ่อเขาก็ไม่มีทางให้เขาเข้าบริษัทมาง่ายๆหรอกโครงการหลินไห่ฉันดูแล้วโชคดีที่มีประธานสั่งช่วยทำออกมาได้ดีมากวันนี้เรียกแกเข้ามาก็อยากให้ต่อไปแกเรียนรู้งานกับประธานสั่งเยอะๆจะได้รีบมาช่วยฉันประคับประคองบริษัทไงเจียงมู่เฉินเลิกคิ้วดูท่าว่าคำพูดของพ่อเขามีความหมายอื่นแฝงอยู่นะคุณชายเจียงฉลาดขนาดนี้ท่านเอ่ยแค่นิดเดียวก็พอแล้วครับผมอยู่ต่อหน้าท่านก็เป็นแค่เพียงเส้นขนเท่านั้นเองครับที่ไหนกันประธานซังยังหนุ่มยังแน่นขนาดนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วอนาคตจะยิ่งโดดเด่นกว่านี้อีกเจียงมู่เฉินจนใจเหตุที่เรียกเขามาคือให้มาดูพวกเขาคุยโว้อวดกันและกันเหรอประธานเจียงคุณชายเจียงผมยังมีธุระต่อขอตัวออกไปก่อนแล้ววันหลังมีเวลาจะมาเยี่ยมเยียนอีกนะครับคุณพ่อเจียงเผลอยิ้มออกมาตามสบายเมื่อไหร่ก็มาได้เจียงมู่เฉินเห็นพ่อของเขาออกไปส่งคนแล้วกลับมาอีกครั้งเขาฟุบไปกับโซฟามองดูคุณพ่อเจียงพ่อครับพ่อเรียกผมมาคงจะไม่ใช่แค่ให้ผมมาดูพ่อกับเขาทักทายกันตามธรรมเนียมหรอกใช่ไหมคุณพ่อเจียงเห็นท่าทางทำเป็นเล่นๆของเจียงมู่เฉินก็สายหัวพลางถอนหายใจแกดูแกสิโตพอๆกับซังจิงแล้วก็ซือเหยียนแต่ทำไมถึงต่างกันได้มากขนาดนี้นะตอนที่253เจียงมู่เฉินหางตากระตุกยกเขามาเปรียบกับซือเหยียนก็ช่างเถอะตอนนี้ทำไมยังยกเขามาเปรียบกับซังจิงอีกผมใช่ลูกแท้ๆของพ่อจริงๆแน่ใช่ไหมเขาค่อนข้างจะสงสัยในปัญหานี้อย่างแปลกประหลาดใบหน้าของคุณพ่อเจียงขึ้นสีแล้วถ้าแกไม่ใช่ลูกชายฉัน
แกคิดว่าฉันจะปล่อยให้แกมีชีวิตจนถึงวันนี้ เจียงมู่เฉินเห็นทีว่าพ่อเขาจะหวิ่งวีนแล้วจึงรีบว่าง่ายขึ้นมาทันที เขามองคุณพ่อเจียงด้วยท่าทางดูอ่อนแอ ผมจะกลับบ้านไปพูดกับแม่ผม ว่าที่บริษัทพ่อไม่เพียงแต่ใช้คำหยาบด่าผม ยังข่มขู่ผมอีกด้วย คุณพ่อเจียงขัดใจ แทบอยากจะใช้ฝ่ามือพิฆาตเจ้าเด็กโง่นี้ ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้ว เขาให้กำเนิดลูกชายคนนี้มาก็เพื่อลงโทษตัวเขาเอง พอเถอะ ฉันเรียกแกมาก็เพื่อจะพูดเรื่องสำคัญ สัปดาห์หน้าแกต้องไปเข้าร่วมงานประชุม แลกเปลี่ยนงานหนึ่งแทนฉันที่อเมริกา เป็นเวลา10 วัน เจียงมู่เฉินเลิกคิ้ว 10 วัน อเมริกา พ่อไม่ได้เข้าใจอะไรผิดใช่ไหม ให้ผมไปเข้าร่วมงานประชุมแลกเปลี่ยน ไม่กลัวผมทุบป้ายตระกูลเจียงของพ่อเหรอ ในเมื่อกลัวว่าจะทุบป้ายตระกูลเจียงของฉัน ช่วงนี้แกก็ซ่อมแซมให้ฉันดีๆ ถึงยังไงงานประชุมแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ฉันจะมาถามเอาความกับแก เจียงมู่เฉินสั่นเทาด้วยความอิดโรย รู้สึกว่าพ่อเขาตอนแสดงอารมณ์โกรธออกมา ไม่น่ารักเลยสักนิด เขาลุกยืนขึ้นจากโซฟามุ่งหน้าเดินออกไปข้างนอก คุณพ่อเจียงถลึงตาใส่เขา แกจะไปทำไม ไปเรียนกับซือเหยียนไงครับ ถึงยังไงจะให้ผมทำขายหน้าตระกูลเจียงไม่ได้นี่ครับ เขาเดินอย่างทะนงตัวออกไป คุณพ่อเจียงมองตามแผ่นหลังของเจียงมู่เฉินไป ในใจเป็นปลื้มอยู่เล็กๆ ดูท่าว่าลูกชายคนนี้ของเขายังไม่ถือว่าเหลวแหลกเกินไป มีทางรอด ระหว่างทางกลับไป เจียงมู่เฉินต่อสายโทรหาซือเหยียน กลับมาแล้วหรือยัง ซือเหยียนกำลังเตรียมตัวออกจากห้องทำงาน กำลังเตรียมตัวออกไป โอเค งั้นฉันกลับไปรอนายก่อน ซือเหยียนรู้สึกตลกนิดหน่อย รู้สึกว่าท่าทีในตอนนี้ของเจียงมู่เฉินไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เขาเลิกคิ้วถาม จู่ๆคุณว่าง่ายขนาดนี้ เกิดอะไรกันขึ้น เจียงมู่เฉินจะชิดข้างเตรียมเลี้ยว เอาใจนายไง นายจะได้ไม่หนีไปกับสูเตอร์ ซือเหยียนเข้าไปนั่งในรถพร้อมสตาร์ทเครื่อง วางใจเถอะ ผมทำใจทิ้งคุณไม่ลงหรอก เจียงมู่เฉินได้ยินความเคลื่อนไหวจากทางซือเหยียนแล้วก็เอ่ยต่อ โอเค กลับบ้านรอนายนะ เอ ขากดตัดสายเตรียมตัวจะเลี้ยวขวา จู่ๆก็มีรถเก๋งคันสีดำพุ่งออกมาตัดหน้า เจียงมู่เฉินตกใจกลัวจนรีบหักหลบไปด้านข้าง รีบร้อนเบี่ยงหลบรถ เจียงมู่เฉินชนเข้ากับราวเหล็กด้านข้าง รถสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ศีรษะกระแทกอย่างหนักอยู่บนที่นั่ง สมองได้รับการกระทบกระเทือนเพียงพริบตา ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองแล้ว เขาหลับตาลงเล็กน้อยรู้สึกว่าในหัวค่อนข้างจะสับสนปนเปราวกับว่ามีอะไรบางอย่างต้องฝากเข้ามาในสมองอย่างไรอย่างนั้น เขายกมือขึ้นกุมหัวด้วยความเจ็บปวด มีอะไรบางอย่างว่าผ่านสายตาเข้ามาปรากฏอยู่ตรงหน้า เร็วจนเขามองได้ไม่ชัดเจน เสียงเคาะกระจกรถดังขึ้น2 ที เจียงมู่เฉินลืมตาขึ้นด้วยความยากลำบาก เขากดลดกระจกลง คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ หูของเจียงมู่เฉินไม่ได้ยินอะไรสักอย่าง เขาเห็นตำรวจคนที่อยู่ข้างกระจก ในหัวมีภาพหนึ่งวาบขึ้นมา สายตาของเขาจดจ่อพุ่งเป้ามาที่ตำรวจคนนี้ เขาจ้องชุดเครื่องแบบตำรวจอย่างเอาเป็นเอาตาย คุณครับ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ตำรวจรออยู่ช้าๆแต่ยังไม่ได้คำตอบ จึงเอ่ยถามอีกครั้ง ภาพในหัวเจียงมู่เฉินตีกันยุ่งเหยิงไปหมด มองเข้าไปอีกครั้งกลับนึกอะไรไม่ออกสักอย่าง เขายกมือขึ้นกดเข้าที่หัว เอ่ยเสียงแหบแห้ง ผมไม่เป็นไร ไม่ต้องไปโรงพยาบาลจริงๆเหรอครับ เจียงมู่เฉินรู้สึกว่าตัวเองค่อยๆฟื้นคืนสภาพเดิมอย่างช้าๆแล้ว นอกจากศีรษะยังมีบาดเจ็บภายนอกนิดหน่อย ไม่มีอาการอะไรอย่างอื่น ด้วยเหตุนี้จึงเอ่ยซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง ผมไม่เป็นไร ขอบคุณครับ ตำรวจเห็นสภาพของเขายังพอใช้ได้ ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เจียงมู่เฉินสตาร์ทรถขับออกไปจากตรงถนนนั้น เขามองดูหน้ารถของตัวเองโดนชนจนบุบเข้าไปเป็นรอยใหญ่ ถ้าให้ซือเหยียนเห็นก็ต้องเป็นห่วงอย่างเลี่ยงไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงเอารถไปอู่ซ่อมบำรุงที่ไปอยู่เป็นปกติ ให้พวกเขาซ่อมแซม แล้วตัวเองก็เปลี่ยนรถอีกคันที่ครั้งก่อน จอดทิ้งเอาไว้อยู่อู่ซ่อมรถนั้นพอดี ขับกลับไป เสียเวลาขนาดนี้ เมื่อเขารีบกลับไปถึงที่คอนโดมิเนียม ก็เจอเข้ากับซือเหยียนพอดี ซือเหยียนเห็นเขาเปลี่ยนรถมา ก็เลิกคิ้วเล็กน้อย แล้วรถสปอร์ตคันนั้นล่ะ
ทำไมถึงเปลี่ยนมาเจียงมู่เฉินหัวใจบีบคั้นไม่เพียงเท่านั้นยังกำนิ้วมือไว้ด้วยตอนที่254ทำไมคุณใช้อย่างฉันรวยซะอย่างอยากจะเปลี่ยนรถสักคันยังต้องให้นายอนุมัติด้วยเหรอเจียงมู่เฉินยกยิ้มมุมปากหยอกล้อท่าทางทะนงตัวของเขาทำเอาซือเหยียนตลกไม่เบาในโลกนี้คงจะมีแค่เจียงมู่เฉินพูดคำพูดแสนเย่อหยิ่งทะนงตัวขนาดนี้ออกมาได้เต็มปากเต็มคำเขากุมมือเจียงมู่เฉินเอาไว้งั้นถ้าผมอยากจูงมือคุณก็ควรจะไม่ต้องผ่านการอนุมัติจากคุณหรอกใช่ไหมว้าวนี่ไรยังอายแล้วเจียงมู่เฉินอีกนิดจะกระอักเลือดออกมาแล้วใกล้จะโดนซือเหยียนเจ้าหมอนี่ตีป้อมจนจะแพ้แล้วจริงๆเขายืนพิงรถถลึงตาใส่อีกฝ่ายนายยังหน้าไม่อายกว่านี้ได้อีกไหมซือเหยียนลากอีกคนเข้าไปข้างในกับคุณแล้วผมหน้าไม่อายหรือเปล่าคุณเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้เขาเลิกคิ้วเล็กน้อยอะไรกันเรื่องหุนหันพลันแล่นเร็วขนาดนี้เลยเหรอเจียงมู่เฉินขบกรามหุนหันพลันแล่นกับน้องสาวนายสิซือเหยียนถอนหายใจคุณชายน้อยอย่างคุณพูดจาสุภาพหน่อยไม่ได้เหรอเฮ้อเฮ้อเจียงมู่เฉินหัวเราะเสียงเย็นไป2 ที ทำไม ตอนนี้รังเกียจที่คุณชายพูดจาไม่สุภาพแล้วหรือยังไง มีคนใหม่แล้วรังเกียจคนใหม่แล้วใช่ไหม คนบางคนเปิดโหมดหึงหวงอีกแล้วสื่อเยนนอดจะใคร่ครวญไม่ได้ ถ้าเจียงมู่เฉินรู้เข้าว่าตัวเองกลับอเมริกาไปเป็นเพื่อนสูเตอร์ เกรงว่าเขาคงจะถือปืนมาตามฆ่าตัวเองแล้วจริงๆ เขากุมขมับ รู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะจัดการได้ยากจริงๆท่าทางลำบากใจของซือเหยียนอยู่ในสายตาของเจียงมู่เฉิน เขาคิดว่าซือเหยียนรู้สึกว่าคำพูดที่เขาเพิ่งถามไปทำให้เจ้าตัวลำบากใจ ทันใดนั้นก็โมโหจนทนไม่ได้พลิกมือมากดคนติดผนังเอาไว้ นี่นายยังจะกล้าคิดจริงๆเหรอเจียงมู่เฉินยิ้มเยาะอะไรกัน ตอนนี้ฉันควรจะรู้งานรีบจบกับนายเคลียร์ทางทุกอย่าง จะได้ให้นายไปหาคนอื่นใช่หรือเปล่า เขาซือเหยียนไม่พูดจาเอาแต่จ้องมองเขา ก็อดจะกระทืบเท้าใส่อีกฝ่ายไม่ได้ ถามนายอยู่นะนายแม่งทำมาเป็นถือตัวอะไรซือเหยียนทำหน้าเสียบสุกแม้โดนกดอัดติดกับผนัง เจียงมู่เฉินขบกรามรู้สึกว่า เจ้าหมอนี่คงจะไม่ใช่พวกชอบโดนกระทำหรอกใช่ไหมซือเหยียน ถ้านายยังไม่พูดอีก คุณชายจะฆ่านาย ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวายช่องเล่าให้ฟังเด้อเขาเห็นเจียงมู่เฉินถูกเขายั่วจนโมโหจริงๆ ก็อดจะหัวเราะเบาๆไม่ได้ เฉินเฉิน นี่คุณหึงแล้วเหรอเจียงมู่เฉินกำลังหึงอยู่ดีๆ จู่ๆโดนซือเหยียนพูดมาขนาดนี้ทำเอาใบหน้าเรียวเล็กแดงจัดในทันใด มือที่กดไหล่ซือเหยียนไว้สั่นเทาขึ้นมา ฉันหึง ฉันวุ่นวายขนาดนี้หรือไงซือเหยียนฉวยโอกาสตอนที่เขาคลายมือลงพลิกมือมากดเขาอัดติดกับรถ เจียงมู่เฉินตกใจกว่าจะมีปฏิกิริยาตอบกลับ ร่างของตัวเองก็แนบชิดกับหน้าต่างรถแล้ว ขยับเขยื้อนไม่ได้สักนิด นายปล่อยฉันนะ เจียงมู่เฉินร้อนใจจนเหยียดคิ้วขมวด คุณยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยซือเหยียนบอกเป็นไหนว่า คุณไม่พูด ผมก็จะไม่ปล่อยมือเด็ดขาด พูดอะไร คุณชายมีอะไรน่าพูดหรือ เจียงมู่เฉินจะไม่ยอมรับเรื่องที่ตัวเองถึงเรื่องนี้เด็ดขาด ยอมยืนเป็นกระต่ายขาเดียวอยากเป็นอิสระโดยเร็ว ตัวเองโดนซือเหยียนปราบให้พ่ายอยู่หลายครั้งหลายคราแบบนี้ เขาก็ไม่เชื่อแล้ว ตัวเองจะสู้ซือเหยียนไม่ชนะจริงๆเหรอ เขาฉวยโอกาสตอนซือเหยียนเผลอพลิกมือไปจับมือของซือเหยียน กลับโดนซือเหยียนจับมือทั้งสองข้างแยกจากกัน กดแนบติดกับหน้าต่างรถ เขาถูกบีบบังคับจนชิดกับปากประตูรถ กระดุกกระดิกไม่ได้ เจียงมู่เฉินขมวดคิ้วยกเท้าถีบใส่ซือเหยียน ครั้งนี้ไม่เหมือนวันก่อนที่แค่ถีบเล่นๆ ครั้งนี้เจียงมู่เฉินออกแรงอยู่ไม่น้อย ซือเหยียนหัวเราะเบาๆเล็กน้อยหนีบขาเจียงมู่เฉินไว้อยู่กลางขาของตัวเอง เขามองเจียงมู่เฉินอย่างขำๆเฉินเฉิน ในที่สุดผมก็พบแล้ว ว่าตอนนี้คุณไม่ว่าง่ายเลยสักนิด เจียงมู่เฉินโกรธจนทนร้องตะโกนออกมาไม่ไหว นายปล่อยมือฉันก่อน คุณชายเจ็บมือ ซือเหยียนได้ยินเขาร้องว่าเจ็บก็รีบออมแรงทันที กลัวว่าจะกดเจียงมู่เฉินไว้จนเจ็บขึ้นมาจริงๆ เจียงมู่เฉินดูสถานการณ์แล้ว นาทีที่เห็นเขาปล่อยมือ ทันใดนั้นก็พลิกมือกลับมาพยายาม
ออกแรงจับอีกคนอัดชนกับรถคันข้างๆ ตอนที่ 255 ซือเหยียน เวลาปกตินายแอบกินอะไรมั่วซั่วลับหลังฉันใช่ไหม แรงเยอะเหมือนบัวไม่มีผิด ซือเหยียนขำจนกระพริบตาปริบๆ อะไรกัน จู่ๆก็รู้สึกว่าผมเก่งมากเหรอ เจียงมู่เฉินถลึงตาใส่เขา เก่งกับผีน่าสิ แววตาซือเหยียนมืดลงเล็กน้อย ดูท่าว่านี่คือถามเพราะข้องใจในสมรรถภาพของเขาสินะ โดนแฟนข้องใจแบบนี้ ต้องพิสูจน์ให้เห็นสักหน่อยน่าจะเหมาะสมใช่ไหม เจียงมู่เฉินไม่รู้ว่าซือเหยียนกำลังคิดอะไรอยู่ เขาถลึงตามองซือเหยียนอย่างไม่กลัวตาย ฉันจะบอกนายให้นะ วันนี้คุณชายยังจะไม่พูดกับนายแล้ว มีความคิดเห็นไม่พอใจก็อดทนรอไปนะ คุณชายหึงนาย รอชาติหน้าเถอะ ซือเหยียนเห็นเขาเป็นแบบนี้ก็เอ็นทิ้งรถไปเลย เอาเถอะในเมื่อคุณไม่อยากหึงผม งั้นผมหึงคุณก็ได้ เจียงมู่เฉินทำหน้างุนงง นายหึงอะไรฉัน เรื่องที่คุณคร่อมทับไปจริงเล่นลีลากับเขาที่บริษัทผมยังไม่ลืมนะ เจียงมู่เฉินตาลุก ใครเล่นลีลากับเขา คุณชายอยากจะเล่นงานเขาจนตายต่างหาก โอเคไหม ซือเหยียนเลิกคิ้วเล็กน้อยอ้องั้นเรื่องที่คุณคร่อมทับอยู่บนตัวไปจริง เป็นผมที่มองผิดไปแล้วใช่ไหม เจียงมู่เฉินคุณเคืองใจ เขาไปแก้แค้นไปจริง คิดไม่ ถึงว่าจะถูกมองว่าไปลวนลามไปจริงแทน นี่ก็โรคจิตเกินไปจริงๆแล้วไหม ถึงยังไงฉันก็ไม่คิดอยากจะอะไรกับเขาอยู่แล้ว เขาส่งให้ฉันก็รังเกียจไม่แยแสทั้งนั้น แล้วยังจะเล่นลีลากับเขาอีกเหรอ ที่พูดอยู่ห้องทำงานผม คุณยังไม่ลืมใช่ไหม ซือเหยียนตัดสินใจเอ่ยเตือนเขา ในสมองเจียงมู่เฉินฉายภาพเรื่องที่ตัวเองรับปากซือเหยียนว่าจะขยับเอง ใบหน้าเรียวเล็กแดงปรีดรีบโต้แย้ง ฉันไม่เห็นจำได้เลยว่าตัวเองรับปากอะไรนายไปล้อเล่นอะไรกัน ตอนนี้คนอยู่ใต้มือเขาแล้ว เขาไม่พูด ซือเหยียนจะทำอะไรเขาได้ ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับเด็ดขาด รอยยิ้มฉายสะท้อนในแววตาซือเหยียนขึ้นมาวาบหนึ่ง เขายกมุมปากขึ้น พยายามกดเสียงต่ำให้ถึงที่สุด เฉิน เรื่องที่รับปากคนอื่นไว้ จะพูดแล้วกลับคำได้ยังไง นั่นมันเป็นนายต่างหากที่บังคับให้ฉันรับปาก ฉันเป็นฝ่ายรับปากเองหรือไง แต่ไม่ว่าจะยังไง ก็เป็นคุณเองที่เอ่ยรับปาก ถ้าผมพูดออกไปว่าคุณชายน้อยเจียงเป็นคนพูดแล้วคืนคำ ไม่รู้ว่า เขาจงใจพูดไม่จบประโยค เป็นการแสดงท่าทีข่มขู่เจียงมู่เฉิน เจียงมู่เฉินโกรธจนขบกราม เขาเตรียมจะกัดซือเหยียนหนักๆแรงๆสักคำ ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องขึ้นมา ลูก พวกลูก พวกลูกกำลังทำอะไรกัน เจียงมู่เฉินคลายมือเอียงหน้ามองเข้าไป คุณแม่เจียงยืนอยู่ไม่ไกลนัก มองพวกเขาสองคนด้วยความหวาดกลัว เจียงมู่เฉินใจกระวูบ รีบปล่อยมือแล้วถอยหลังไปก้าวหนึ่ง แม่ แม่มาได้ยังไงครับ คุณแม่เจียงนิ้วมือสั่นเทา เธอมองเจียงมู่เฉิน แล้วก็มองซือเหยียนแวบหนึ่ง สายตาวงเวียนมองไปมาทั้งสองคน สุดท้ายก็มาหยุดลงที่เจียงมู่เฉิน เฉิน ลูกบอกกับแม่ที พวกลูกสองคนไม่ได้เป็นแบบที่แม่คิดแบบนั้น ราวกับคุณแม่เจียงโดนโจมตีอย่างแรง ในเสียงมีความสั่นเครือเล็กๆ ซือเหยียนสีหน้าดำดิ่ง น้าเจียงครับ เฉิน คุณแม่เจียงแผดเสียงเอ่ยตัดบทคำพูดของซือเหยียน ลูกพูดสิ ระหว่างพวกลูกสองคนมีความสัมพันธ์เป็นอะไรกันแน่ ซือเหยียนทำอะไรไม่ได้ ทำได้เพียงปล่อยเลยตามเลย ตอนนี้อารมณ์คุณแม่เจียงกำลังเดือดดาล อย่างไรก็ไม่ฟังคำพูดเขาอยู่แล้ว เจียงมู่เฉินมองดูคุณแม่เจียงที่ไม่กล้ายอมรับ แล้วมองดูซือเหยียนที่อยู่ข้างกาย ในใจจมดิ่งในห้วงความคิด ฉากนี้ไม่ช้าก็เร็วต้องเผชิญหน้ากับมัน เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่คุณแม่เจียงมาเห็นก่อน ไม่ได้อยู่ในแผนของเขา แต่ว่าขอเพียงแต่ได้อยู่ด้วยกันกับซือเหยียน การสารภาพกับคุณแม่เจียงเป็นเรื่องที่ เขากุมมือของซือเหยียนไว้อย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ มองมาทางคุณแม่เจียง แม่ครับ ผมกับซือเหยียนมีความสัมพันธ์เป็นคนรักกันครับ เพลงปิ่นโตเก็บความร้อนในมือของคุณแม่เจียงร่วงหล่นลงพื้น น้ำแกงไก่ที่ตุ๋นมาอย่างดีหกกระจายบนพื้น เธอหน้าเปลี่ยนสีมองทั้งสองคน แม่ไม่เห็นด้วยเด็ดขาด ตอนที่
256เจียงมู่เฉินเห็นแม่เขาค้านหัวชนฝาถึงขั้นนี้ก็ค่อนข้างประหลาดใจทีเดียวเขาคิดว่าตามความชอบที่คุณแม่เจียงมีต่อซือเหยียนจุดนี้ก็ควรจะไม่ได้เสียใจขนาดนั้นแต่เห็นคุณแม่เจียงในวันนี้เจียงมู่เฉินถึงได้เข้าใจต่อให้คุณแม่เจียงจะชอบซือเหยียนอีกสักแค่ไหนแต่ในความสัมพันธ์ประเภทนี้เธอไม่มีทางจะยอมรับได้เป็นธรรมดาเจียงมู่เฉินมองคุณแม่เจียงด้วยใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่เองก็ชอบซือเหยียนเอามากๆเขาอยู่ที่บ้านเรากับลูกชายของแม่ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างทำไมแม่ถึงไม่เห็นด้วยล่ะครับคุณแม่เจียงขอบตาแดงก่ำเธอพยายามข่มกลั้นอารมณ์ที่อยากระเบิดออกมาพยายามแสดงออกถึงความเป็นคนที่พอมีเหตุผลอยู่บ้างเล็กน้อยเจียงมู่เฉินลูกมาหาแม่ตั้งแต่วันนี้ไปกลับบ้านเราไปกับแม่แม่ครับที่นี่ก็เป็นบ้านของผมเหมือนกันหยุดพูดมีแค่บ้านตระกูลเจียงเท่านั้นถึงจะเป็นบ้านของลูกในที่สุดคุณแม่เจียงก็ทนไม่ได้ตวาดออกมาซือเหยียนเห็นคุณแม่เจียงอารมณ์เดือดดาลก็รีบดึงเจียงมู่เฉินเข้าหาตัวอยากจะปลอบโยนเขาแต่คุณแม่เจียงกลับเห็นมือที่พวกเขาสอดประสานกันอยู่ฉากนี้พอดีเธอรีบพุ่งตัวมากระชากมือของทั้งสองคนแยกออกจากกันปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือเดี๋ยวนี้ซือเหยียนกลัวจะทำให้คุณแม่เจียงบาดเจ็บจึงจำใจต้องปล่อยมือเจียงมู่เฉินชั่วคราวเขามองคุณแม่เจียงชี้แจงด้วยความนอบน้อมและจริงใจน้าเจียงครับผมกับเฉินเฉินชอบกันด้วยใจจริงนะครับคุณแม่เจียงยิ้มเยาะชอบกันด้วยใจจริงเธอมองซือเหยียนน้าเองก็ชอบเราด้วยใจจริงแต่เราล่ะไม่ปริปากพูดสักคำก็ทำให้ลูกชายเพียงคนเดียวของน้าบิ่งเบนซือเหยียนเราไม่ละอายใจต่อความรักความชอบที่น้ามีต่อเรามาหลายปีขนาดนี้บ้างเหรอเจียงมู่เฉินฟังไม่เข้าหูรีบออกปากแม่ครับนี่มันไม่เกี่ยวกับซือเหยียนเลยผมเป็นฝ่ายชอบเขาก่อนและก็เป็นผมที่ต้องการให้เขามาคบกับผมถ้าแม่จะโทษก็โทษผมเวลานี้คุณแม่เจียงฟังประโยคใดๆไม่เข้าหูโดยสิ้นเชิงเธอได้ยินคำพูดปกป้องซือเหยียนได้เต็มปากเต็มคำของเจียงมู่เฉินก็ยกฝ่ามือขึ้นมาฟาดใส่เจียงมู่เฉินฉาดใหญ่อย่างรุนแรงเจียงมู่เฉินโดนตบจนหน้าหันไปอีกฝั่งไม่ค่อยกล้าจะเชื่อหลายปีมานี้แม่เขารักใคร่เอ็นดูเขาไม่เคยลงไม้ลงมือกับเขาแม้แต่ปลายเล็บซือเหยียนเห็นรอยแดงบนใบหน้าของเจียงมู่เฉินหัวใจก็อดจะบีบคั้นไม่ได้ฝ่ามือเดียวยังเจ็บกว่าเฆี่ยนตีไปบนตัวเขาคุณแม่เจียงมองดูมือตัวเองรู้ว่าทุกอย่างที่ทำไปเธอสูญเสียการควบคุมไปแล้วในใจนึกเสียใจทีหลังอยู่ไม่เบาแต่ในเมื่อฟาดไปแล้วเวลานี้พูดอะไรไปก็ชดเชยคืนมาไม่ได้เธอหลับตาลงด้วยความยากลำบากมองไปทางเจียงมู่เฉินอีกครั้งแล้วเน้นคำต่อคำแม่จะพูดกับลูกเป็นครั้งสุดท้ายกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้เจียงมู่เฉินกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเดิมทีเขาคิดจะค้านหัวชนฝาให้ถึงที่สุดอยากจะสู้จนแม่เขาใจอ่อนแต่ซือเหยียนกลับสายหัวอยู่ด้านข้างเจียงมู่เฉินใจสั่นสะท้านตัวเองอยู่ต่อหน้าเขาและต่อหน้าแม่เขาแบบนี้ในใจซือเหยียนเองก็ไม่อาจจะสบายได้หลายปีมานี้แม่เขาทั้งรักทั้งเอ็นดูซือเหยียนเหมือนลูกคนที่สองมาตลอดเวลานี้เรื่องของพวกเขาสองคนโดนคุณแม่เจียงจับได้แบบนี้จะสักเพียงใดก็ยากจะยอมรับได้คุณแม่เจียงมองเจียงมู่เฉินด้วยอารมณ์เดือดดาลวันนี้แม่มีสองทางเลือกให้ลูกต้องการแม่กับของลูกหรือต้องการซือเหยียนเจียงมู่เฉินลูกต้องเลือกด้วยตัวเองแล้วทางหนึ่งคือซือเหยียนอีกทางหนึ่งคือคุณพ่อเจียงและคุณแม่เจียงเขาจะเลือกได้ยังไงแม่อย่าบีบบังคับผมสิเจียงมู่เฉินมองเธออย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเขาต้องการทั้งสองทางเลือกเจียงมู่เฉินลูกนั่นแหละบีบบังคับแม่คุณแม่เจียงตัวสั่นโดยไม่ตั้งใจทั้งสองคนต่างไม่มีใครยอมใครกัดไม่ยอมปล่อยทั้งคู่ซือเหยียนกำมือแน่นเขาเสียงต่ำยุติเหตุการณ์ไม่ยอมอ่อนข้อนี้ลงน้าเจียงให้ผมคุยกับเฉินเฉินสักคำจะได้ไหมครับคุณแม่เจียงมองเขาแวบหนึ่งสุดท้ายก็ยังพยักหน้าให้อย่างไม่เต็มใจนักซือเหยียนลากเจียงมู่เฉินมาถึงบริเวณหลังรถห่างกับคุณแม่เจียงกั้นเพียงหนึ่งฝาผนังเขายกมือขึ้นลูบใบหน้าของเจียงมู่เฉินถามเสียงเบาเจ็บไหม
ตอนที่257เจียงมู่เฉินสายหัวแม่ฉันจะมีแรงได้สักเท่าไหร่มีอะไรให้เจ็บซือเหยียนจ้องมองเขาชั่วครู่หนึ่งถึงเอ่ยเสียงต่ำคุณกลับไปกับแม่คุณเถอะเจียงมู่เฉินเบิกตากว้างถลึงตามองเขาด้วยความตกใจซือเหยียนในหมายความว่าไงผมบอกว่าคุณกลับไปกับแม่คุณเถอะซือเหยียนเอ่ยซ้ำอีกครั้งเจียงมู่เฉินกำมือแน่นยืนอยู่ตรงนั้นอุณหภูมิทั่วร่างกายผันผวนถึงจุดต่ำสุดหัวใจเหมือนถูกคนจับมาบีบไว้แน่นสนิทจนหายใจไม่ออกเขาจ้องมองซือเหยียนเอ่ยถามทีละคำนี่เป็นครั้งที่2ที่นายให้ฉันไปกับแม่ฉันซือเหยียนนายรู้ไหมถ้าครั้งนี้ฉันไปแล้วฉันจะกลับมาไม่ได้แล้วนะซือเหยียนกดหน้าต่ำลงสีหน้าไม่แปรเปลี่ยนดูสุขุมใจเย็นอย่างยิ่งผมรู้ถ้าอย่างนั้นนายยังจะต้องการให้ฉันกลับไปกับแม่ฉันอีกเหรอเจียงมู่เฉินจ้องมองซือเหยียนอยากจะจับพิรุธในตัวเขาสักนิดแต่สีหน้าอารมณ์ของซือเหยียนสงบนิ่งเกินไปเขาดูอะไรไม่ออกสักอย่างซือเหยียนพูดอีกครั้งคุณควรจะกลับไปเจียงมู่เฉินปัดมือของเขาออกถอยหลังไป1 ก้าวมองเขาอย่างเยือกเย็นซือเหยียนขอเพียงแต่วันนี้ฉันจากไปก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่าระหว่างพวกเราเลิกกันโดยสมบูรณ์เขาจ้องมองซือเหยียนให้ลึกเข้าไปข้างในแม้ว่าจะเป็นแบบนี้นายก็ยังต้องการให้ฉันไปในตาของซือเหยียนฉายสะท้อนความร้าวรานใจขึ้นมาวาบหนึ่งเพียงไม่นานก็ถูกเขาหยุดยั้งเอาไว้พลันสูญสลายไปในแววตาเขาพูดอย่างไม่ช้าไม่เร็วแต่เสียงกลับเด็ดเดี่ยวผิดปกติใช่ผมหวังว่าคุณจะไปได้ยินคำว่าใช่ของเขาความคาดหวังในแววตาที่มีเหลือแค่เพียงน้อยนิดก็ดับสลายไม่เหลือชิ้นดีเขาเห็นใบหน้าของซือเหยียนก็รู้สึกหน้าขันไม่เบาจนอดจะยกยิ้มมุมปากขึ้นไม่ได้เพียงเสี้ยวนาทีเดียวที่โดนแม่เขาจับได้ทั้งใจเขาก็คิดว่าจะต้องทำอย่างไรให้แม่เขาเห็นด้วยให้เขาได้คบกับซือเหยียนจะต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้แม่เขายอมรับซือเหยียนได้คิดว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะพูดจากโน้มน้าวใจแม่เขาได้เขาเชื่อมาตลอดว่าซือเหยียนจะยืนอยู่ข้างเขาตรงนี้ตลอดไปได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็จะสนับสนุนเขาทุกอย่างได้อยู่เป็นเพื่อนคอยพูดโน้มน้าวแม่เขาทีละนิดๆแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็คิดไม่ถึงว่าคนที่เขาเชื่อมาตลอดว่าจะยืนอยู่ฝั่งนี้กับตัวเองจะกลับลำเปลี่ยนไปยืนอยู่ฝั่งนั้นกับแม่ของเขาพูดโน้มน้าวใจตัวเองพูดขึ้นมาก็ตลกไม่เบาเขาเชื่อมั่นทั้งใจคิดว่าซือเหยียนจะเหมือนกันกับเขาได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็จะไม่ปล่อยมือกันไปง่ายๆแต่ตอนนี้ล่ะเพียงแค่แม่เขารู้ถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาแล้วเพิ่งจะเริ่มคัดค้านซือเหยียนก็ปล่อยมือแล้วเจียงมู่เฉินมองดูซือเหยียนอยากรู้ว่าเนิ่นนานมาถึงเพียงนี้ซือเหยียนจริงใจกับเขาแค่ไหนกันแน่หรือว่าตั้งแต่ต้นจนจบซือเหยียนไม่เคยรักเขาเลยสักนิดดังนั้นถึงได้พูดให้เลิกกันได้ง่ายดายขนาดนี้เจียงมู่เฉินยกมุมปากขึ้นเขาเจียงมู่เฉินชั่วชีวิตนี้ไม่เคยพลาดพลั้งเสียที่คนอื่นได้มากขนาดนี้เลยมอบใจจริงส่งออกไปให้กลับโดนซือเหยียนทุบลงกับพื้นอย่างไม่ลังเลเลยสักนิดนี่ก็คือคำว่าชอบที่ออกมาจากปากเขาเหรอเขาเจียงมู่เฉินไม่ต้องการซือเหยียนฉันจะถามนายอีกเป็นครั้งสุดท้ายทุกอย่างในวันนี้ที่นายพูดมาทั้งหมดออกจากใจจริงๆเหรอต่อให้หลังจากนี้ระหว่างพวกเราไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเจียงมู่เฉินกำมือไว้ต่อให้หลังจากนี้นายกลับมาหาฉันอีกฉันก็จะไม่ต้องการนายได้คำพูดอีกไม่กี่คำสุดท้ายทุกๆคำสำหรับเจียงมู่เฉินแล้วช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินราวกับต้องใช้แรงกำลังจากทั้งร่างกายถึงเค้นออกมาจากคอหอยได้ถ้าเป็นแบบนี้นายยังต้องการให้ฉันไปอีกไหมเงียบไม่พูดจากันสั้นๆเพียงไม่กี่นาทีสำหรับเจียงมู่เฉินแล้วมันคือเวลาที่เนิ่นนานชั่วชีวิตเขาจดจำได้เพียงซือเหยียนที่พยักหน้าอย่างไร้ความรู้สึกราวกับเป็นการใคร่ครวญครั้งสุดท้ายสำหรับซือเหยียนแล้วไม่ต้องใช้เวลามากมายก็ให้คำตอบนี้ออกมาได้ผมยืนยันสั้นๆแค่3 คำก็เพียงพอจะทำให้เจียงมู่เฉินใจเสียเจียงมู่เฉินยิ้มหัวเราะความเย็นชาปรากฏอยู่ในตาดอกทอคู่นี้ในเมื่อเป็นเช่นนี้ฉันก็เห็นด้วยเช่นกันเขาพูดจบก็หันกลับมุ่งหน้าเดินออกไปเดินไปได้ระยะห่างประมาณ3 ก้าว
เขาก็หยุดลงกระทันหันน้ำเสียงเย็นชาดังทะลุออกมาซือเหยียนพวกเราเลิกกันต่อไปจะไม่เจอกันอีกเขาพูดจบก็เดินจากไปโดยไม่เหลือเยื่อใยความรู้สึกเลยสักนิดเพียงไม่นานเสียงสตาร์ทรถดังขึ้นรอจนกว่ารถเคลื่อนตัวออกไปลับตาแล้วซือเหยียนถึงได้ค่อยๆขดตัวซุดลงไปนั่งยองๆเหงื่อท่วมหน้าผากเขาราวกับเจ็บปวดรวดร้าวถึงขีดสุดอย่างไรอย่างนั้นคนทั้งคนกดตัวลงรวมกันเป็นหนึ่งเดียวดูเหมือนจะแข็งทื่อเป็นพิเศษปรากฏให้เห็นความบิดเบี้ยวอยู่ในทีไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่เขาถึงได้ยืนขึ้นอย่างช้าๆใบหน้ากลับมาสงบนิ่งเหมือนเดิมเพียงแต่ดวงตาสีดำคลับคู่นั้นไร้เกลียวคลื่นดุจดั่งน้ำตายไม่มีชีวิตชีวาอีกต่อไปตอนที่258ตั้งแต่เจียงมู่เฉินกลับมาบ้านตระกูลเจียงก็โดนกักบริเวณให้อยู่แต่ในคฤหาสน์ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นวันๆเขาอยู่ในห้องนอกจากนอนหลับก็ใจลอยนอกจากเงียบไม่พูดจาแล้วก็ไม่มีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมคุณแม่เจียงเฝ้าอยู่ที่คฤหาสน์ตลอดวันมือถือของเจียงมู่เฉินถูกเธอเก็บไว้เรียบร้อยแล้วตัดการสื่อสารอินเทอร์เน็ตทั้งหมดทุกอย่างนอกจากเธอก็ติดต่อใครข้างนอกไม่ได้เจียงมู่เฉินเอนตัวลงนอนบนเตียงลืมตาอย่างล่องลอยในตาดอกท้อคู่เดิมที่เบิกบานสดใสในวันวานสงบนิ่งราวกับน้ำตายก็ไม่ปานเขาเหมือนกับหุ่นกระบอกปฏิกิริยาตอบสนองอะไรก็ไม่มีคุณแม่เจียงยกจานผลไม้มายืนอยู่หน้าประตูเธอเคาะประตูอยู่ตั้งนานก็ไม่มีการตอบรับในใจคุณแม่เจียงเป็นทุกข์ในที่สุดก็ยื่นมือผลักประตูเปิดเข้าไปเจียงมู่เฉินยังคงอยู่ในท่าเดิมไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่คุณแม่เจียงเข้ามาก็ไม่มีท่าทีตอบสนองอะไรคุณแม่เจียงเห็นเขาเป็นแบบนี้ในใจก็ปวดร้าวถึงอย่างไรก็เป็นลูกชายที่ทั้งรักทั้งเอ็นดูมาตั้งแต่เล็กจนโตเนื้อชิ้นหนึ่งหลุดออกมาจากตัวจะไม่เจ็บปวดใจได้อย่างไรเธอวางผลไม้ลงข้างเตียงเสียงต่ำเชิญมากินผลไม้สักหน่อยเถอะเจียงมู่เฉินไม่มีท่าทีตอบสนองราวกับไม่ได้ยินอย่างไรอย่างนั้นคุณแม่เจียงถอนหายใจแม่รู้ว่าลูกเคืองใจแม่แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับซือเหยียนมันไม่ถูกต้องแม่ลืมตามามองลูกเดินผิดเส้นทางไม่ได้แม่เข้าใจว่าลูกโตแล้วมีคนที่ชอบได้แต่ลูกชอบใครไม่ชอบลูกดันมาชอบซือเหยียนเธอยื่นมือไปเกลียดผมข้างหูที่ยาวขึ้นแล้วของเจียงมู่เฉินแม่มีลูกชายแค่ลูกคนเดียวลูกก็เห็นใจให้อภัยแม่ได้ไหมไม่ว่าเธอจะพูดอะไรเจียงมู่เฉินก็มีแค่ท่าทีตอบสนองเดียวสุดท้ายเขาก็ขยับตัวหันหลังให้คุณแม่เจียงแม่ครับแม่ให้ผมอยู่เงียบๆได้ไหมเจียงมู่เฉินที่ไม่ได้เอ่ยปากมานานเสียงแหบแห้งอย่างบอกไม่ถูกเสียงราวกับปลายปากกาขีดจนกระดาษทะลุไม่มีผิดคุณแม่เจียงใจสั่นเทารีบยืนขึ้นมาเธอเช็ดน้ำตาที่หางตาออกได้แม่จะออกไปเดี๋ยวนี้ลูกพักผ่อนดีๆนะตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวายช่องเล่าให้ฟังเด้อหลังจากคุณแม่เจียงออกไปเจียงมู่เฉินกระพริบดวงตาที่ค่อนข้างบอบช้ำเวลาผ่านไปนานเขาก็ลุกยืนขึ้นจากเตียงเดินเข้าห้องน้ำไปก็แค่เลิกกันเท่านั้นเองเขาควรจะฟื้นคืนกลับสู่สภาพปกติได้แล้วจะมามัวนั่งเศร้าเสียใจไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะเรื่องซือเหยียนเรื่องแบบนี้เขาเจียงมู่เฉินทำไม่ได้เจียงมู่เฉินเช็ดหน้าเช็ดตาคุณชายน้อยแห่งตระกูลเจียงผู้สง่าผ่าเผยก็ควรจะกลับมาแล้วอีกฝั่งหนึ่งเครื่องบินที่บินขึ้นจากฐานโจวก็กำลังลงจอดพอดีซือเหยียนในชุดดำทั้งตัวและซูเตอร์เดินออกมาอย่างช้าๆนอกสนามบินมีคนมารออยู่ก่อนหน้านี้หลายชั่วโมงแล้วคุณชายน้อยคุณซือเหยียนเชิญทางนี้ครับใบหน้าเย็นชาของซูเตอร์พยักรับเดินเข้าไปนั่งในรถเก๋งสีดำพร้อมกับซือเหยียนเพียงไม่นานรถก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขับออกไปแก๊งมังกรครามถือครองพื้นที่ใหญ่มากบวกกับหลักฐานอย่างลึกหลายปีมานี้ที่มีแผ่ปกคลุมขยายไปทั่วทั้งแก๊งซือเหยียนอยู่ข้างกายซูเตอร์ใบหน้าสงบนิ่งไม่มีความประหลาดใจใดๆการที่ซูเตอร์กลับมาสำหรับแก๊งมังกรครามแล้วนั้นเป็นเรื่องดีมีคนอยู่ไม่น้อยหลังจากเห็นซูเตอร์แล้วใบหน้าก็แสดงออกก็ถึงความโล่งใจตั้งแต่ที่ซูแวนโดนลอบทำร้ายกระทันหันจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
คนในแก๊งมังกรครามทุกระดับชั้นก็อนหม่านวุ่นวายกันไปหมดไม่กี่วันมานี้ต่างคนต่างสร้างเรื่องสร้างปัญหาอยู่ไม่น้อยโชคดีที่เวลานี้ในที่สุดซูเตอร์ก็กลับมาจนได้ถ้าไม่อย่างนั้นขืนสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปก็ไม่รู้ว่าในแก๊งจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นได้อีกอาเรอาการของพ่อผม2 วันนี้เป็นยังไงบ้างครับเรมอนผู้ช่วยมือฉมังของซูแวนสมัยนั้นก็เป็นเรมอนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหลร่วมก่อร่างสร้างตัวให้แก๊งมังกรครามเดินมาถึงวันนี้ได้หลายปีมานี้ฐานะของเขาในแก๊งมังกรครามก็เป็นรองแค่ซูแวนเท่านั้นมาโดยตลอดคนในแก๊งทุกระดับชั้นก็ให้เกียรติและนับถือเขาอย่างยิ่งแม้กระทั่งซูเตอร์เองก็เคารพเรมอนคนนี้เช่นกันเรมอนเห็นซูเตอร์ก็โล่งใจขึ้นนิดหน่อยยังดีที่นายกลับมาไม่กี่วันมานี้พ่อนายเอาเรียกหานายท่านอยู่ที่ไหนครับผมจะไปหาท่านเรมอนเพิ่งจะนำซูเตอร์ไปข้างหน้าก็เห็นซือหยินข้างกายซูเตอร์พอดีเขาทำสีหน้าเคร่งขรึมเอ่ยถามนี่ไม่ใช่ตอนที่259ซูเตอร์พยักหน้าคนนี้คือพี่ซือเหยียนเมื่อก่อนโชคดีที่ได้เขาปกป้องผมเรมอนรีตาลงสายตาอันเฉียบคมกวาดมองซือเหยียนไม่ทราบว่าคุณซือมาปรากฏตัวที่นี่กระทันหันได้ยังไงซือเหยียนยังไม่ทันได้เอ่ยปากซูเตอร์ก็ชิงต่อไปก่อนครั้งนี้ที่ผมไปฐานโจวก็ตั้งใจจะไปหาพี่ซือเหยียนโดยเฉพาะครั้งนี้ผมก็ตั้งใจเชิญพี่ซือเหยียนมาช่วยผมด้วยครับเรมอนยังคงไม่คลายความระแวงพินิจมองซือเหยียนอย่างละเอียดซือเหยียนรู้แจ้งแก่ใจดีถึงอย่างไรคนที่อยู่กับซูแวนมานานขนาดนี้ถ้าไม่มีความสามารถอะไรแม้แต่นิดเดียวจริงๆจะอยู่ในแก๊งมาถึงทุกวันนี้ได้อย่างไรสวัสดีครับคุณเรผมซือเหยียนครับเขาเอ่ยทักทายด้วยการวางตัวที่ไม่แสดงตัวต่ำต้อยและไม่แสดงตัวโอหังปล่อยให้เขาพิจารณาสังเกตเขาโดยไม่หวาดหวั่นอาเรอารีบพาผมไปเจอพ่อทีผมเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของท่านเดิมทีเรมอนอยากจะพินิจพิเคราะห์ในตัวซือเหยียนต่อแต่พอคิดว่าคนก็มาแล้วไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเร่งรัดในตอนนี้มาอาจจะพานายเข้าไปเขาเรียกคนข้างๆพาคุณซือลงไปพักผ่อนซือเหยียนพยักหน้ารับเดินจากไปพร้อมกับคนนั้นเวลานี้เองเรมอนถึงได้พาซูเตอร์เดินเข้าไปข้างในอาการบาดเจ็บของพ่อนายค่อนข้างสาหัสแต่ยังดีที่ไม่ได้ถูกจุดสำคัญพักฟื้นดีๆก็ไม่มีปัญหาอะไรซูเตอร์ฟังแบบนี้ถึงได้วางใจพยักหน้ารับงั้นก็ดีครับผมเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของท่านตลอดเลยทั้ง2 คนยิ่งเดินยิ่งไกลจนไม่ได้ยินเสียงแล้วดวงตาซือเหยียนแน่วแน่เดินไปยังห้องรับรองแขกจู่ๆเขามาปรากฏตัวกระทันหันตอนนี้ต้องการจะได้รับความไว้วางใจยังไม่ค่อยจะง่ายดายเท่าไหร่นักซือเหยียนครุ่นคิดเขาจำเป็นต้องรีบทำเวลาให้ได้รับความไว้วางใจโดยเร็วที่สุดถ้าไม่อย่างนั้นเวลายืดออกไปยิ่งนานยิ่งไม่เป็นผลดีกับเขาแต่ยังดีที่ยังมีซูเตอร์เขาสามารถอาศัยซูเตอร์ทำให้ตัวเองยืนอย่างมั่นคงอยู่ในแก๊งมังกรครามได้ชั่วคราวหลังจากซือเหยียนเข้าห้องพักไปแล้วคนนั้นก็เดินจากไปเขายืนอยู่หน้าต่างมองออกไปข้างนอกทั้งแก๊งมังกรครามราวกับคุกไม่มีผิดมีคนยืนเฝ้าอยู่ทุกมุมขณะนี้ซูเตอร์ไปเยี่ยมเยือนหาซูแวนสักพักหนึ่งคงจะยังไม่กลับมาได้เขากดคลึงบริเวณขมับผ่อนคลายลงเล็กน้อยหลังจากวันก่อนที่เลิกกันกับเจียงมู่เฉินเขาก็บอกซูเตอร์ว่าเขาตัดสินใจจะกลับมาแก๊งมังกรครามด้วยกันด้วยเหตุนี้ถึงมาปรากฏพร้อมกันที่นี่ได้เดิมทีเขาหาข้ออ้างที่เหมาะสมสำหรับเรื่องที่เขาต้องออกจากฐานโจวสักระยะหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่คิดไม่ถึงว่าคุณแม่เจียงจะมาเจอมารับรู้เรื่องของเขากับเจียงมู่เฉินพอดีในสถานการณ์ขับขันเช่นนี้เขาจำใจต้องเล่นไปตามน้ำเลิกกับเจียงมู่เฉินเขาจำเป็นต้องแก้ปัญหาเรื่องของซูเตอร์ถึงจะอยู่กับเจียงมู่เฉินได้อย่างสมบูรณ์ถ้าไม่อย่างนั้นระหว่างพวกเขาก็จะมีระเบิดเวลาลูกหนึ่งขึ้นมาเสมอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถูกจุดชนวนได้เขาไม่มีทางจะทนนั่งดูเจียงมู่เฉินตกอยู่ในอันตรายอีกครั้งได้อีกแล้วซือเหยียนหลับตาลงในหัวปรากฏภาพแววตาตัดเยื่อใยในวันนั้นลอยขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจในใจก็อดจะเจ็บกระตุกไม่ได้การเลิกกับเจียงมู่เฉินก็เหมือนกับมีคนเอามีดมาเฉือนหัวใจเขาออกทีละนิดๆฉีกหัวใจของเขาออกมาทีละหน่อยๆเหมือนการฆ่าให้ตายทั้งเป็น
ถึงแม้ว่าจะเจ็บจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นซือเหยียนนอจะคิดไม่ได้และก็ไม่รู้ว่า2 วันที่เขาจากมาเจียงมู่เฉินจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วคนดื้อรั้นหัวแข็งอย่างเจียงมู่เฉินโดนเขาทำให้เจ็บขนาดนี้คงจะยังเดินหน้าไปไหนไม่ได้ยิ่งกว่าเขาซือเหยียนถอนหายใจหวังแค่ว่าเจียงมู่เฉินจะอยู่ปลอดภัยดีทุกอย่างอยู่ที่ฐานโจหลังจากซูเตอร์ไปเยี่ยมสุเหวินเรียบร้อยแล้วก็ออกมาจากห้องนอนเรมอนมองตามแผ่นหลังซูเตอร์ไปก็อดไม่ได้ที่จะเรียกให้เขาหยุดก่อนเจ้าเตอร์อาเรนายมานี่ทีมีเรื่องอยากจะถามนายเรมอนยืนอยู่ข้างๆเสียงต่ำเรียกซูเตอร์เดินเข้าไปอาเรอยากถามผมเรื่องซือเหยียนสินะครับนายรู้ก็ดีตอนนั้นเขาจากไปอย่างคลุมเครือ ตอนนี้จู่ๆกลับมากับนายได้ นายไม่เคยจะสงสัยเลยเชียวเหรอเขารู้สึกระแวงซือเหยียนมากอย่างยิ่งมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ ตอนที่260ครั้งนี้ผมเองเป็นฝ่ายหาร่องรอยของซือเหยียนเจอ พูดโน้มน้าวใจเขาให้กลับมากับผมซูเตอร์ยิ้มหัวเราะอาเรวางใจเถอะซือเหยียนเขาไม่มีอะไรอย่างอื่นหรอกครับเรมอนขมวดคิ้วยังคงไม่ค่อยวางใจแต่เห็นท่าทีของซูเตอร์ก็ทำได้แค่พยักหน้าโอเคนายก็อย่าคิดมากด้วยไปพักผ่อนก่อนเถอะหลังจากนี้ยังมีเรื่องอีกไม่น้อยที่ต้องจัดการซูเตอร์พยักหน้างั้นอาเรผมขอตัวก่อนนะครับเขาออกจากโถงทางเข้าก่อนจะกลับห้องไปก็แวะไปที่ห้องของซือเหยียนก่อนเขายืนอยู่หน้าประตูเคาะประตูเรียกเหยียนฉันเองซือเหยียนรับเสียงต่ำถึงได้เปิดประตูเข้าไปคือว่าฉันอยากมาดูว่ากำลังพักผ่อนอยู่หรือเปล่าวันนี้เหนื่อยมากแล้วรีบพักผ่อนเถอะรอยยิ้มนิดๆของซูเตอร์ดูเหมือนไม่มีพิษภัยอะไรมากมายซือเหยียนเปลี่ยนไปสวมใส่เสื้อผ้าหลวมๆสบายๆทรงผมดูยุ่งๆนิดหน่อยดูเหมือนว่าควรจะเพิ่งลุกจากเตียงขึ้นมาสายตาซูเตอร์จับจ้องตรงหน้าอกของซือเหยียนที่เผยออกมาให้เห็นมองค้างอยู่อย่างนั้นไม่อาจหักใจจากไปได้อยู่พักหนึ่งผมสบายดีทุกอย่างคุณซูเป็นยังไงบ้างอาการบาดเจ็บของพ่อฉันค่อนข้างสาหัสจำเป็นต้องพักผ่อนอย่างสงบถึงซูแวนเขาดูเหมือนค่อนข้างจะช่วยอะไรไม่ได้มากกว่านี้ซูเตอร์ยื่นมือไปจับมือของซือเหยียนไว้เหยียนยังดีที่เวลานี้นายอยู่ข้างกายฉันไม่งั้นฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วจริงๆซือเหยียนชักมือกลับมาปลอบใจวางใจเถอะคุณซูต้องไม่เป็นไรแน่นอนโดนซือเหยียนปฏิเสธอีกครั้งเขาเองก็ไม่มีอะไรไม่สบายใจถึงอย่างไรซือเหยียนก็เลิกกับเจียงมู่เฉินแล้วตอนนี้ปฏิเสธเขาก็ไม่เป็นไรถึงอย่างไรไม่ช้าก็เร็วสักวันซือเหยียนต้องมาคบกับเขาจนได้งั้นเหยียนนายพักผ่อนดีๆล่ะฉันขอตัวกลับไปก่อนไม่รบกวนนายแล้วซือเหยียนพยักหน้าโอเคเพียงไม่นานซูเตอร์ก็หมุนตัวหันกลับเดินออกไปหลังจากซือเหยียนมองตามแผ่นหลังของเขาไปจนลับตาก็ปิดประตูใส่กลอนลงทันทีเช้าวันต่อมามีเสียงอึกทึกโครมครามดังไปทั่วทั้งโถงทางเข้าซือเหยียนเดินออกมาจากห้องพักที่อยู่ด้านหลังก็ได้ยินเสียงคนกำลังพูดคุยกันในที่สุดนายก็กลับมาแล้วอารองเอาแต่คิดถึงนายซูวนอารองของซูเตอร์ยิ้มหัวเราะหลายวันมานี้ลำบากอารองแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วมีเรื่องอะไรก็จะพยายามแบ่งเบาภาระช่วยอารองวันหน้าจะได้ไม่ต้องรบกวนอารองมากเกินไปซูเวลฉีกยิ้มมุมปากแต่ในแววตากลับไม่มีรอยยิ้มเลยแม้แต่น้อยซือเหยียนดูสถานการณ์แล้วเดินเข้ามาจากด้านหลังซูเตอร์เห็นซือเหยียนก็รีบเรียกทันทีเหยียนท่านนี้คืออารองของฉันเองคุณซูเวลไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับซูเวลริตาลงนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงตอนนั้นซือเหยียนเป็นบอดี้การ์ดให้ซูเตอร์พวกเขาต่างก็รู้เรื่องนี้ดีเป็นธรรมดาตอนนั้นซือเหยียนได้ช่วยชีวิตของซูแวนไว้เพื่อเป็นการขอบคุณเขาซูแวนจึงถามว่าเขาต้องการจะมาอยู่แก๊งมังกรครามด้วยหรือเปล่าสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นซือเหยียนก็มาอยู่เป็นบอดี้การ์ดของซูเตอร์แต่ที่ซือเหยียนต่างจากคนรอบข้างคนอื่นๆคือเขาเป็นอิสระถ้าอยากจะมาอยู่ในแก๊งมังกรครามก็มาได้เลยถ้าอยากจะไป
เมื่อไหร่ก็ไปได้ทั้งนั้น คนในแก๊งมังกันครามไม่ว่าจะระดับชั้นไหนต่างก็เข้าไปก้าวก่ายไม่ได้ ดังนั้น หลังจากที่ซือเหยียนเดินออกไปจากแก๊ง ก็ไม่มีใครเคยไปตามหาซือเหยียน เพียงแต่คิดไม่ถึง ว่าหลายปีมานี้เขาจะกลับมาในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญแบบนี้จนได้ ผมพาเขากลับมาเองแหละครับ อารอง ตอนนี้สถานการณ์ในแก๊งมังกันครามไม่มั่นคง ผมอยากให้เหยียนมาปกป้องอยู่ข้างกายผมเหมือนกับเมื่อก่อน อีกอย่างผมเองจำเป็นต้องให้เขาช่วยทำให้สถานการณ์มั่นคงด้วยครับ ซูเวลขมวดคิ้ว ซูเตอร์ นายเป็นลูกชายคนเดียวของพี่ใหญ่ การที่นายเข้าควบคุมดูแลงานในแก๊งเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถึงยังไงซือเหยียนก็เป็นคนนอก จะให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับแก๊งมังกันครามได้ยังไง ซูเตอร์มองซือเหยียนแวบหนึ่ง รีบเอามือคล้องแขนของเขาไว้ อารองยังไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนของผม เข้ามาช่วยผมก็เรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ